การจำแนกคลื่นตามลักษณะของตัวกลางสามารถแบ่งออกได้2ประเภทคือคลื่นกลและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นกลคือคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ส่งผ่านพลังงานได้แก่คลื่นเสียงคลื่นน้ำคลื่นในเส้นเชือกเป็นต้นคลื่นพวกนี้สามารถถ่ายทอดพลังงานและโมเมนตัมโดยอาศัยความยืดหยุ่นของตัวกลางสำหรับคลื่นชนิดนี้อัตราเร็วในตัวกลางชนิดเดียวกันจะมีค่าเท่ากันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ส่งผ่านพลังงานได้แก่คลื่นแสงคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์คลื่นรังสีเอ็กซเรย์เป็นต้นการจำแนกคลื่นตามลักษณะของการสั่นของแหล่งกำเนิดหรือลักษณะการเคลื่อนที่สามารถแบ่งออกได้2ประเภทคือคลื่นตามขวางและคลื่นตามยาวคลื่นตามขวางเป็นคลื่นที่ทำให้อนุภาคของตัวกลางที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านมีการเคลื่อนที่ไปกลับในทิศทางที่ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่เช่นคลื่นผิวน้ำคลื่นในเส้นเชือกคลื่นแม่เหล็กคลื่นน้ำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าดังนั้นคลื่นตามขวางอาจเป็นคลื่นกลหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นตามยาวเป็นคลื่นที่อนุภาคของตัวกลางที่คลื่นเคลื่อนที่ผ่านมีการเคลื่อนที่ไปกลับในทิศทางเดียวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นเช่นคลื่นเสียงคลื่นที่เกิดจากการอัดและขยายของขดลวดสปริงจะเห็นว่าคลื่นตามยาวทุกแบบเป็นคลื่นกลการจำแนกคลื่นตามลักษณะการกำเนิดคลื่นสามารถแบ่งได้3ประเภทคือคลื่นดลคลื่นดลเป็นคลื่นที่เกิดจากแหล่งกำเนิดคลื่นเพียงครั้งเดียวหรือ2ครั้งทำให้เกิดคลื่นเพียง1หรือ2ลูกคลื่นเท่านั้นเช่นใช้มือแตะผิวน้ำการโยนก้อนหินก้อนเดียวลงในน้ำจะพบว่าคลื่นดลเพียงกลุ่มหนึ่งกระจายออกไปรอบๆไม่นานผิวน้ำจะนิ่งคลื่นดลอาจมีลักษณะกระจายออกจากแหล่งกำเนิดเป็นแนวตรงหรือเป็นวงกลมก็ได้แล้วแต่แหล่งกำเนิดที่ทำให้เกิดคลื่นคลื่นต่อช่วงคลื่นดลเกิดเป็นช่วงๆเช่นการใช้นิ้วแตะผิวน้ำเว้นการแตะเป็นช่วงๆไปเรื่อยๆประเภทที่3คือคลื่นต่อเนื่องซึ่งมีการเคลื่อนที่เป็นจังหวะเป็นคลื่นที่เกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดหลายครั้งติดต่อกันทำให้เกิดคลื่นหลายลูกติดต่อกันเช่นคลื่นที่เกิดจากการกระตุกเชือกต่อเนื่องกันเป็นต้น